สบายดีเจ้าอันนี้จะมารีวิวสินค้าจริงของเตาอบขนาด 48 ลิตรนะเจ้าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 5.3 กิโลเด้อเจ้าตัวนี้สินค้าจริงแบบนี้เลยเด้อเจ้าน้ำอันนี้มีอันตัวเล็กเฮ็ดความร้อนนี่มีซ่องอันดันลมนะแล้วก็ซ่องอันดันเทิงจะมีอันธาตุห้องน้ำมันมาให้อันนึงเด้อเจ้าแล้วก็เหล็กปีงนี่เนาะธาตุห้องน้ำมันมันอยู่นี่เด้อเจ้าอันนี้มาเบิ่งอันนี้เป็นตัวปรับอันอุณหภูมินะเจ้าสามารถปรับได้ฮอต250 องศาได้เจ้าตัวนี้ส่วนตัวด่านรูปในแม่นตัวเวลาเนาะใช้งานมีแต่บิดเวลาเนี่ยส่วนอันนี้แม่นเมนูคำแนะนำเลยเจ้าคือว่าปิ้งซีนเนาะเขาก็ใส่ที่อัน55 นาทีอุณหภูมิที่230 องศาได้เจ้าใส่งานง่ายๆเนาะ